มาดูครับคอนโทรลเลอร์ SMC 4-4 16A 16B นะครับตัวนี้เป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน 2.2 นะครับผ่าเครื่องดูเรียบร้อยแล้วตัวนี้รับข้อมูลรับไฟล์จากมินิ SD card นะครับดูขั้นตอนการไวริ่งนะครับตัวนี้ทำการเทสผ่านพอร์ตแกน X นะครับใช้ไฟเลี้ยง12โวลต์นะครับไฟเลี้ยง12โวลต์เลี้ยงคอนโทรลเลอร์จะใช้สวิตชิ่งตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้จะเลี้ยงมอเตอร์นะครับใช้24โวลต์นะครับ เรามาลองดูกันนะครับเปิดสวิตช์นะครับหลังจากพอเปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บเครื่องสถานะใช้งานปกติก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะเราสามารถใช้ตัวคอนโทรลวอลลุ่มตัวนี้นะฮะกดแล้วกดนะฮะเพื่อทำการรีเซ็ตนะครับตัวนี้ต่อเอาพุตแกน X นะครับมาเข้าขับไดร์ตัวนี้นะครับแล้วก็ออกมอเตอร์ตัวนี้นะฮะกดบวกนะครับกดลบนะฮะสถานะการใช้งานตัวแกน X ก็จะบอกนะครับว่าตัวมันเองหมุนไปทั้งหมดกี่มิลลิเมตรนะครับต่อเสร็จใช้งานได้เลยครับเซตจัมเปอร์นิดหน่อยนะครับในส่วนของการรันตัวเมมโมรีนะครับแล้วก็ใช้ปุ่มนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับไปที่ Open File กดโอเคในที่นี้เรายัดไว้แค่ 4-5 ไฟล์นะครับเดี๋ยวไปดูไฟล์ 2018.nc นะครับกด Open นะครับแล้วเราก็มากด Run ได้เลยกด Run เสร็จตัวนี้วิ่งทำงานทันทีนะครับตัวนี้มีทั้งหยุดแล้วก็ continue ต่อนะครับหรือจะ stop แล้ว cancel ออกไปเลยก็ได้นะครับแล้วเราก็มา reset จบการใช้งานนะฮะอันนี้คร่าวๆนะฮะการใช้งานโอเคฮะ